อ้กันพวกวางมันจื้ออะไรเนี่ยดิมันโดนแห้งก่อนที่จะหลีกทางให้เธอข้าเองมีประวัติอันยาวนานการที่หลีกทางให้เธอนั้นมันต้องมีเหตุผลเพียงพอเหตุผลนั้นมันสุดแสนที่จะเอ่ยได้ถ้าบอกตรงๆได้คำได้ไม่กี่คำว่าผู้บ่าวลูกจีว่าอาจเคยมีแฟนมีลูกมาแล้วอย่าเพิ่งคิดไปเองผ่านมาพ่อแม่นายสู่แม่จอมที่ตัวที่เล็กๆยังสีเมียเราต้องอายไปเยอะใจลูกไปให้เกียรติตอนนี้ก็สิรักใจบอกคนปลอดภัยที่ฟ้ารักที่เจ้าสามเจ้าเดี๋ยวความเรื่องสายพี่น้องชาวเยอะคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันงอกไปมองมีย่ำไหนเลยคิดว่าจะปีนั้นว่าเป็นเขางานว่าไรไหมเป็นทีวนมากน่าจอดอยู่สะพานนี้นั่นเด้งานแหนเอานั้นงานมาเลยก็ลงมาเลยหมดเล็กนะอันนี้อีกโอ้ขอบคุณหลายๆนี่ยังไม่รับใช้เธอรู้ไหมวันนี้เธอเป็นที่หนึ่งในใจเสมอคนเราจะตาต้องกันคนเราเมื่อมองหน้ากันแล้วเกิดความชอบกันขึ้นมาคนคนนั้นแหละคือที่หนึ่งศิลปินมากมายโอ้ยอันนี้ก็ได้โอ้ยกูเรื่องคำเบาเลยไปกระล่ำป่วยคาล่มหวานกับอีสตรีกูใส่เอามือกูไปดมมาเดี๋ยวกูก้มจิตกูยิ้มมาเลย
สียอารมณ์กันโอ้ยนะเสียงแคนจากแบนชันคนน่ารักขนาดนี้มีหรือว่าจะให้ผิดหวังเสียงแคนจากแบนชันเดี๋ยวจัดให้เฮ้ยบทเพลงที่จะตามคำขอให้กับพี่น้องเราชาวยุทธโอ้ยคันบทท่วงนี่จำว่าได้เลยอันนี้หลีกทางให้เธอหลีกทางให้เธอเอาเลยแบบนี้แต่มันคือใจห้าวมันคิดใจเธอแบบไหนไปกันล่ำตัวเนี่ยมันว่าทหารเกินกับผ้าหลีกข้างไหนเถอะมันโมแรงเอาขึ้นไม่ใจก็คือต้องเกิดต้องโตเลยมันแบบใจกระสับกระส่ายเลยเป็นผู้สาวหน้าตาดีใจผู้บุญต้องเกิดต้องโตราคาตั้ง
กะอ่านถึงรักเธอตัวฟ้าโอ้ตัวฟ้าตะหูอยู่มันเป็นกรรมบ่ได้กับคุณมาห่วงกันกับน้องอย่าได้มองใจเขาเล่นกับเขาจะมาบุญตอบแทนบุญแทนคุณพ่อแม่หนุ่มในเจ้าอย่าลืมเข้าเป้าตะกวนถึงพี่สายว่าบุญโอ้ว่าบุญบอกเรื่องบุญว่าเสียใจโอ้ยสินได้สิบ่มาลักตาสินเนี่ยไม่
สายแน่นเพิ่นจ้องหน้าจะมีทางแล้วทางให้สายแน่นเพิ่นสู้กับยังแง่ถ้าเป็นกันตลอดไปขอพลาดวงตั้งแต่หาย เราจะมาปิดท้ายด้วยการเพลงที่ยอดวิวทะลุ100 ล้านและอีกไม่นานก็จะ200 300 ล้านคิดเอาคิดว่าเป็นมือที่เจ้านั้นยังต้องมาจงให้บ่นอนนอนหลับเพราะการฟ้าเพื่อส่งทางที่ผ่านมาลงโกะแค่ตาเป็นคนเดียวที่ตั้งตัวบอกว่าโชคดีที่วิทานที่เจ้าเข้ามาและขอที่ยกให้น้องอย่าตั้งใจของอ้ายดวงนี้แต่จากว่าผมที่รู้สึกไอ้ได้สัญญาหลายครั้งเธอพาที่เก่าเป็นคนคอยกำลังใจยิ่งจากเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจในทางว่าเธอให้สายสักนี้ได้